ซึ่งถ้าคบใครเป็นคนเห็นการมีครอบครัวเลยปะใช่อยากคบแล้วก็คือแบบวันหนึ่งเราแบบโอเคกับเขาเราก็แบบแต่งอะไรเงี้ยคุยเขินวันที่คุณปู่เสียกูก็เป็นศิลปินแล้วนะแล้วก็จำได้ว่าตอนเช้าอ่ะน้องชายมาเคาะแล้วก็บอกว่าแบบปู่ไม่หายใจแล้วพ่อจับมือกูแล้วบอกว่าแบบไปร้องเพลงเหอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนดูอ่ะเขาแบบไม่ได้แบบมีหน้าที่ต้องมารับความเศร้าเราเว้ยพอแบบย้อนมากลับไปอ่ะโหแบบโหดร้ายเหมือนกันกับตัวเองสวัสดีค่ะคุณอิงค์ วรันทรยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Last Supper ค่ะมื้อสุดท้ายก่อนตายของอิงค์ วรันทรวันนี้ที่ตื่นมาเป็นไงฟิลก็พร้อมทำงานสุดๆเมื่อเช้าเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยนอนน้อยจังแต่ว่าสดใสใช้ได้ แต่ว่าพอหลังจากบ่ายเท่านั้นแหละเริ่มอิ่มเมื่อไหร่อ่ะก็เริ่มแบบเริ่มง่วงละแล้วถ้าเป็นช่วงชีวิตช่วงเวลาช่วงเนี้ยชีวิตก็เป็นไงเหนื่อยว่ะเหนื่อยแบบก็เหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าบาลานซ์ตัวเองได้เว้ยแบบเริ่มบาลานซ์ตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางอะไรง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ก็สนุกรู้สึกว่าแบบโชคดีอ่ะแบบได้ทำในสิ่งที่ยังรักอยู่แล้วแบบได้ทำทุกวันอ่ะอยากให้พี่อิงแนะนำตัวเองหน่อยว่าถ้าคนไม่รู้จักอิงเลยอ่ะจริงๆอิงเป็นคนยังไงวะเรามองตัวเองแบบไหนถ้าในฐานะแบบศิลปินเนาะเป็นศิลปินหญิงนะคะเพลงป๊อปทำงานมา9 ปีแล้วค่ะแล้วก็มีเพลงที่น่าจะรู้จักกันแบบอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้จักหน้าอะไรอย่างงี้อาจจะมีเป็นคนให้ความจริงใจกับคนก่อนอะแบบเหมือนแบบเป็นคนเปิดแล้วกันไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบจัดคนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ได้แล้วก็คิดมากแล้วก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งค่ะจริงๆวันนี้หลักๆเลยเราจะมาคุยกันเรื่องความตายทัศนคติความตายแหละแต่ว่าก็มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ก่อนที่จะมาคุยกันเดี๋ยวจะให้พี่อิงนะคะค่อยๆหันไปมองจอเศร้าเหลือเกินมันแบบเพลงไหนหรอน่าจะเหงามั้งเพลงแรกในชีวิตเงาโอเคเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้โอเคทำไมถึงเลือกเพลงนี้ที่เรื่องเหงาอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบเป็นวันสุดท้ายในชีวิตใช่ป่ะไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะแต่ว่าแบบเหงาแม่งเหมือนเป็นเพลงที่ทำให้น่าจะทำให้ความทรงจำทั้งหมดกลับมาเว้ยเหมือนแบบตั้งแต่แบบวันแรกที่เป็นศิลปินหรือว่าแบบวันแรกที่ได้เห็นแบบตัวเองยิ้มบนเวทีหรือว่าแบบวันแรกที่ได้เห็นทีมงานทุกคนได้เห็นแบบพ่อแม่ยืนหน้าเวทีหรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบเพลงที่แบบเพลงแรกในชีวิตมั้งแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะรีมายทุกอย่างในชีวิตกูกลับมาได้ภายในเพลงเดียวกูน่าจะร้องเพลงนี้เยอะที่สุดในชีวิตกูแล้วอะแบบตั้งแต่แบบ9 ปีที่แล้วก็ร้องแบบแทบจะทุกวันเลยเว้ยแบบทุกคอนเสิร์ตต้องมีอะก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะแบบรีมายทุกอย่างได้ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนนะคะเปิดถาดแรกขึ้นมาแล้วค่อยๆไล่ไปน้องอิงอายุประมาณเท่าไหร่วะอนุบาล2อะไรอย่างงี้ปะน่าจะประมาณนั้นอะน่าจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยกลัวใครปะถ้านับความกล้าตอนนั้นอะมีเยอะกว่าตอนนี้อีกเหมือนมันแบบความไม่กลัวคือแบบกล้าเล่นกล้ารู้กล้าลองอะไรกล้าพูดอะกล้าแบบขึ้นเวทีกระโดดโลดเต้นครูให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยแอบมองผู้ชายอะไรเงี้ยคือเป็นหมดใช่เด็กคนนี้เป็นหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตาไม่เท่ากันว่ะร้องไห้บ่อยไงร้องไห้ตั้งแต่อนุบาล1จนแบบป.1 ป.2ยังร้องอยู่เลยอะเพราะอะไรวะเพราะแบบห่างแม่ไม่ได้รู้สึกคิดถึงแม่เหมือนแบบร้องแบบจนเนี่ยน่าจะตาบวมเพราะร้องไห้นะแม่บอกว่าร้องทุกวันจริงๆจนแบบมันหายเองอะแสดงว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างสนิทกับครอบครัวใช่ติดบ้านโอเคป่ะลูกที่2
รูปที่2ค่ะ รูปนี้คืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อยกำลังทำสิ่งใดอยู่ กำลังประกวดร้องเพลงครั้งแรกนี่ไงมันคือวิมซี่เว้ยวิมซี่อ่ะจำได้ว่าเขาอะรับเด็ก8 ถึง 12เว้ยแต่กู7 ขวบกูเป็นเด็กเปรี้ยวอีกคนที่แบบว่าไม่แคร์เรื่องอายุเราอยากไปประกวดเองเลยป่ะหรือว่าที่บ้านเฮ้ยที่ใช่ว่ะ เหมือนแบบว่าเรียนร้องเพลงกับครูใช่ป่ะแล้วเหมือนครูเขาก็แบบอยากประกวดไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไปเหมือนแบบชอบขึ้นเวที เป็นคนกล้าแสดงออกชอบมากชอบอยู่บนเวทีมากชอบแต่งตัวเป็นอันนั้นอันนี้อะไรแบบเนี้ยเหมือนมันเหมือนแบบมันสนุกอ่ะแล้วก็จำได้ว่าอันเนี้ยได้รางวัลด้วยได้ที่3เป็นเวทีแรกวิมซี่บ้านหันษาแล้วเรารู้สึกว่าเราในวันนั้นน่ะเพราะด้วยความที่มันเป็นเพอร์ฟอร์แมนซ์แรกเนาะอะไรคือสิ่งที่แม่งแตกต่างของเราวันนั้นกับเราวันนี้ตอนนั้นกูว่ากูยังร้องเพลงไม่ตรงเลยอะแบบกูยังร้องเพี้ยนอยู่เลยอะแต่เราชอบร้องแต่เราชอบมากเรารู้สึกชอบตั้งแต่เด็กเลยถูกปะสุดๆตอนแรกคือกูร้องเพลงกับพ่อแม่ในรถตอนไปโรงเรียนทุกเช้าแล้วก็จะร้องแบบซีดีแผ่นเดิมอะมึงนึกออกปะส่วนใหญ่ฟังเพลงของอะไรปะคาร์เพนเตอร์อะไรเงี้ยพ่อจะชอบฟังแล้วก็จะแบบปริ้นเนื้อเพลงมาให้แล้วก็อ่านเนื้อแล้วก็แบบสอนภาษาอังกฤษไปด้วยตอนเช้าแบบทุกเช้าอ่ะมันก็จะเป็นซีดีแผ่นเดิมนึกออกปะแล้วมันก็จะเป็นเพลงเดิมๆที่แบบทุกวันนี้ยังมีซีดีที่พ่อเขียนว่าแบบเอาไว้เปิดให้ลูกฟังในรถอ่ะเขาคงน่ารักมากเลยว่ะแล้วแบบแล้วก็เหมือนแบบน้องๆทุกคนก็จะร้องเพลงด้วยกันแต่ว่ากูดันเป็นคนเดียวที่ร้องเพลงตรงคีย์คุณก็เลยได้ไปต่อใช่กูก็เลยได้ไปเรียนร้องเพลงเราเอนจอยกับการขึ้นเวทีจริงๆอะไรแบบเนี้ยรูปเหล่านี้คือใครอย่างไรบ้างเป็นกลุ่มที่แบบสนิทเลยเธอคือโรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะสาธิตประสานมิตรเธอเป็นกลุ่มอย่างไรตอนม.ต้นอ่ะเป็นกลุ่มที่ถือว่าซ่าเว้ยคือกูอ่ะตัวเท่านี้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบป.6มึงป.6ตั้งแต่เท่านี้จนถึงตอนนี้เหรอใช่กูไม่สูงขึ้นอ่ะคือกูแบบม.1อ่ะกูตัวโตเลยเข้าใจป่ะเชี่ยมึงต้องสูงมากโอเคร้องไงต่อกูสูงมากกูสูง167ตั้งแต่ม.1ก็คือสูงเท่านี้เลยแล้วก็เป็นแบบเด็กกิจกรรมอ่ะนึกออกป่ะแบบก็จะได้ไปเป็นลีดก็ถ้าเทียบเด็กม.1ในรุ่นเดียวกันอ่ะก็จะดูโตฝั่งนี้คือฝั่งนี้เป็นฝั่งแก๊งคทากรค่ะก็เป็นแก๊งที่เจอกันตอนมหาลัยประมาณแบบกูปี2กูไปขายคทากรเราเป็นศิลปกรรมคนเดียวในรุ่นนั้นเลยมั้งแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดดูนิสัยจริงๆหรือว่ามองจากภายนอกจริงๆอะอย่างกูกับเฟย์อย่างเงี้ยก็คืองงเข้าใจด้วยคาแรคเตอร์ใช่แต่ว่าพอจริงๆแล้วพอเป็นคนปกติอะมึงเข้าใจปะคือว่ามึงจริงใจมากทั้งคู่แหละหมายถึงพลังงานจากใจเยอะใช่ก็เลยสนิทกันง่ายอะไรเงี้ยเป็นคนให้ความสำคัญกับเพื่อนเบอร์ไหนวะก่อนหน้านี้กูก็แบบให้ความสำคัญมากๆนะแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยว่างไปเจอทำงานใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบผัดไปเรื่อยๆได้โดยที่แบบก็ไม่เป็นไรหรอกเมื่อปีที่แล้วเว้ยเหมือนเกิดเหตุการณ์นึงกับกูก็คือเหมือนมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนิทมากๆอะไรเงี้ยที่เราแบบรู้ว่าเขาป่วยแต่ว่าก็คิดว่าแบบเดี๋ยวก็เจอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันหนึ่งพอแบบมันไม่ได้เจอแล้วกูเสียดายเวลาที่แบบกูผัดไปเรื่อยๆเข้าใจปะมันเลยทำให้กูรู้สึกว่าแบบถ้ามันว่างหรือว่าแบบมันพอจะแบ่งเวลาตรงนี้ไปได้กูอยากไปปีเนี้ยกูออกเจอเพื่อนเยอะมากขึ้นเยอะเลยเว้ยเหมือนแบบรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับคนที่แบบอยู่รอบตัวมากขึ้นอย่างล่าสุดกูเจอเพื่อนมหาลัยแบบในรุ่นกูเพิ่งเจอกันแบบรวมรุ่นได้จริงๆหลังจบมา10 ปีกูเลยคิดว่าแบบงั้นแปลว่าถ้าเกิดกูเจอแบบ10 ปีครั้งนี่มันแปลว่ากูเหลือเวลาเจอกันอีกแบบไม่ถึง10 ครั้งทุกๆวันหรือทุกๆเวลาที่ผ่านไปมันกำลังเดินหน้าไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าแบบเราไม่แบบรีบเจอเขาหรือเราไม่ได้แบบพูดคุยหรือแบบอยากบอกกับเขามันจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่เพื่อนไม่ได้หมายความว่าเพื่อนจะตายนะจ๊ะเพื่อนจะอยู่กับเราตลอดไปจ้ะไปที่รูปสุดท้ายค่ะรูปสุดท้ายค่ะครอบครัวจ้าเล่าถึงครอบครัวให้ฟังทีนิดนึงเรามีพี่น้องกี่คนความสนิทกันของเราเบอร์ไหนอธิบายสมาชิกก่อนนะมีน้องชายชื่ออาร์ตใช่ป่ะแล้วก็กูใช่ป่ะแล้วก็คุณพ่อ
น้องสาวชื่ออุ้ม อืม แล้วก็พี่กิ๊กเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็แม่ อือหือ ก็ครอบครัวเป็นครอบครัวที่แบบซัพพอร์ตกันมากเลยเว้ยจริงๆอะรู้สึกแบบถ้าเรามีครอบครัวเราอยากมีครอบครัวแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นจุดตั้งต้นให้เราอะไรเงี้ยเราเองนับถือมากเพราะว่ากูเกิดมาในวันที่แบบพ่อแม่กูกำลังเริ่มสร้างตัวพอเขาเริ่มมีครอบครัวเริ่มมีลูกคนที่ 1คนที่ 2คนที่ 3คือกูรู้สึกว่าเขาเก่งที่แบบพาลูกทุกคนมีชีวิตที่ดีได้อะพ่อแม่ไม่เคยแบบพูดว่าไม่ได้อะกับเราคือสมมติว่าถ้าเกิดกูอยากเรียนร้องเพลงใช่ปะคือเขาก็จะแบบรับส่งกูพากูไปขึ้นเวทีถ่ายวิดีโอให้กูตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าการขึ้นเวทีมันเป็นความสุขอะพ่อเคยแบบแต่งหน้าให้อะเพราะว่าแม่แบบนั่งรถมาไม่ทันอะไรเงี้ย กูว่าน่ารักว่ะ แบบมันเหมือนแบบทุกอย่างที่เราทำหรือว่าทุกๆก้าวที่เราเดินอะเราก้าวมาด้วยแบบความมั่นคงของการมีซัพพอร์ตที่ดีอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราแบบมีลูกหรือมีครอบครัว เราก็ต้องทำได้ในแบบที่เขาทำเหมือนพ่อกูชอบดูดวงใช่ปะกูก็เคยถามพ่อกูแบบ พ่อดวงตกเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็แบบบอกว่าที่นั่งอยู่เนี่ย เย็นปะเย็นสบายไหมอาหารที่กินวันนี้อร่อยเปล่าแล้วพ่อบอกว่าเราต้องการอะไรอีกอะชีวิตอย่างเงี้ยทำให้กูแบบรู้สึกว่ากูไม่เหลิงไปกับอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอิงกลับบ้านมายังมีพ่อแม่นั่งแบบนั่งรอนั่งถามมีน้องมีแบบมีหมาที่ดีมีแบบคนรักเราหรืออะไรเงี้ยคือนี่คือชีวิตของคนดวงตกเหรอพ่อก็ทำกลับมาทำให้กูแบบฉุดคิดได้ว่าแบบมันแค่นี้เลยเว้ยเหมือนจะเอาอะไรอีกอย่างเงี้ยหลังจากนั้นกูไม่ถามอีกเลยหรือกูไม่คิดถึงเรื่องดวงอีกเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่นี้มันแบบมันโชคดีแล้วงั้นขอแวะถามนิดนึง พี่ยิงเติบโตมาในครอบครัวที่แข็งแรง ตัวเราเองอยากมีครอบครัวไหม อยากมาก โอเค ซึ่งณวันนี้รู้สึกว่าเรากับการมีครอบครัวอยู่ห่างกันเนี้ยหรือว่าไม่ได้ไกลขนาดนั้น เรามันเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะรู้สึกได้เพราะว่าวัยอะแต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้คิดถึงขั้นแบบเห็นภาพชัดเจนว่ะแต่ว่าแค่รู้ว่าวันหนึ่งอะอยากมีแล้วก็ถ้ามีก็จะทำให้ดีมากๆอะไรแบบเนี้ยแล้วคู่ครองของเราเห็นคุณพ่อเป็นโรลโมเดลไหม ไม่ถึงกับเห็นพ่อเป็นโรลโมเดลในเรื่องคู่ครองนะเพราะว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าทุกคนมันมีจุดดีจุดด้อยไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยคือทุกคนมีข้อดีข้อเสียแล้วก็พอโตขนาดเนี้ยมันเหมือนมองคนที่จะมาเป็นแฟนเราหรือแบบคนที่เขารักเราเป็นในเชิงความง่ายๆแล้วอะมันไม่ได้แบบต้องการอะไรที่มันเยอะแยะมากมายแล้วอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์หรืออะไรกลุ่มแบบไม่ต้องเลยก็ได้อะ ซึ่งถ้าคบใครเป็นคนเห็นการมีครอบครัวเลยปะ ใช่อยากคบแล้วก็คือแบบวันหนึ่งเราแบบโอเคกับเขาเราก็แต่งอะไรเงี้ยอุ้ยเขิน ชัดเจน โอเค เดี๋ยวขอมาที่ถาดที่สองมาค่ะ เชิญเปิดถาดที่สองเลย อะไรดีอ่ะมันอิมแพกหมดเลยอ่ะ เอาใหม่คิดก่อนอันนี้ละกัน1อันนี้ละกันได้ค่ะ 2 อัน เริ่มที่รูปนี้ก่อนก็ได้ทำไมถึงเลือกรูปนี้เพื่อน รูปนี้ตอนแบบอายุประมาณ13-14อ่ะเอาจริงๆเหมือนพอตอนเนี้ยมานั่งมองตัวเองอ่ะก็รู้สึกว่าวันนั้นอ่ะคิดดีแล้วที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกามิกาเซ่เนาะเพราะว่ามันก็เป็นแบบโอกาสที่ดีอะไรแบบเนี้ยได้เรียนรู้โลกของความเป็นจริงครั้งแรกเลยอะเจอคนที่แบบไม่รู้จักกันแล้วแบบเดินมาด่าครั้งแรกหรือแบบพิมพ์ด่าครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำงานที่มันแบบจริงๆครั้งแรกอะคือตอนนั้นมันจะมีเว็บเว้ยเด็กดี .com เรากูเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือกูชอบดูคอมเมนต์มากกูชอบอ่านคอมเมนต์ซึ่งแบบมันห้ามไม่ได้จริงๆว่ะบางทีเห็นคนตั้งกระทู้แค่กระทู้ชื่อขึ้นมาไม่ชอบอิงชิลลี่ไวท์ช็อกเลยว่ะอย่างเงี้ยแล้วพอกดเข้าไปอ่ะก็เหมือนแบบประมาณแบบดูแรดอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือสิ่งที่เขาพูดมาว่าไม่ชอบอ่ะเขาไม่รู้จักเราอ่ะเข้าใจปะคือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเขาเป็นใครวะมันรุนแรงสำหรับเด็กวัย14 13 14เหมือนกันนะ
ที่จะต้องแบบมานั่งเจอคนใครก็ไม่รู้ด่าเราแบบเยอะๆอะแล้วเพื่อนผ่านมันมาได้ยังไงจริงๆก็เป็นคนในครอบครัวนะจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนด้วยอะสุดท้ายพอเราอยู่ในสังคมที่มันอบอุ่นหรือแบบเขาเข้าใจเราจริงๆอะเราก็ก้าวมันไปได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เจอความผิดหวังครั้งแรกด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนทำอันเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง success รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนี่หว่าแบบครั้งแรกอะแล้วมันก็เรียนรู้หลายๆอย่างได้เยอะพอกลับมาเป็นแบบเข้าแบบเรียนจริงๆโดยที่แบบออกจากกามิอะก็เหมือนแบบมี mindset ใหม่เลยเหมือนเหมือนแบบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเลยอะจากการที่เราเข้าไปลองทำแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่เวิร์กแบบที่เราคิดอะไรแบบเนี้ยอีกรูปหนึ่งคิดนานมากเลยว่ะเพราะว่าจริงๆทั้งหมดที่เอามามันมีแบบจุดที่เราได้เจออะไรเยอะมากแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปตอนอัลบั้มชื่อว่าอิงรู้สึกว่าเป็นอัลบั้มแรกแล้วก็มีเพลงเยอะแยะมากมายในเนี้ยที่มันทำให้คนยอมรับกูจริงๆในฐานะศิลปินอัลบั้มแรกสุดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มีคนรู้จักเรามากอาจจะเป็นแบบในมุมแบบสาวอินดี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเข้าชิงรางวัลก็แบบไม่เคยได้ไปถึงงานก็แบบแห้วๆกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรวันนึงเราจะเป็นของเราอะไรเงี้ยแต่อัลบั้มเนี้ยมันนันพากูแบบเป็นในจุดที่มีคนยอมรับกูจริงๆอะในฐานะเป็นศิลปินหญิงจริงๆก็ไม่อยากเอาตัวเองไปผูกกับแบบรางวัลหรืออะไรมากมายนะเพราะว่ารู้สึกว่ารางวัลอะมันเป็นของทุกคนได้เว้ยมันรู้สึกแบบทุกคนแม่งคู่ควรกับรางวัลหมดเลยแต่แค่ปีนั้นๆอะใครจะเป็นคนที่แบบได้รับไปเฉยๆอะแต่ว่ากลายเป็นว่าอัลบั้มเนี้ยมันทำให้ชื่อของอิงค์ วรันธรอะมันเป็นที่ยอมรับในฐานะศิลปินที่แบบเฮ้ยเขายอมรับอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่มีอัลบั้มเนี้ยรู้สึกมาถึงไม่ได้ถึงตรงนี้จริงๆแต่จริงๆแล้วมึงไม่ได้แค่ร้องเพลงนะมึงทำหลายอย่างมากนะมึงมีนี่มึงแสดงด้วยแล้วถ้าเทียบการแสดงของมึงรู้สึกไงมันเป็นเหมือนจุดที่กูได้เอาตัวเองมาแบบ explore อะไรบางอย่างเพิ่มอ่ะเหมือนจริงๆแล้วความฝันในชีวิตกูอ่ะตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะมันตั้งแต่8 ขวบอ่ะกูไม่มีดาราหรือนักแสดงเข้ามาในหัวเลยนะเป็นนักร้องเพราะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้สวยขนาดนั้นอันนี้พูดตรงๆแบบตอนนั้นมึงสวยแล้วก็แบบตอนนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นละค่ะมึงสวยมึงน่ารักมึงเลิศแต่ว่าตอนนั้นอะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนแบบสวยทุกมุมแต่ความปังของมึงไม่ใช่แสดงนะมึงเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็มีบ้างมันก็ต้องแบบนิดนึงเอาที่เข้ากับรายการเราเลยฉันจะถามอาหารถูกต้องพรีเซนเตอร์ของมาม่าถ้าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองช่วงเนี้ยเป็นมาม่าสักรสหนึ่งมึงเลือกมาม่ารสอะไรวะช่วงนี้ชีวิตกูมันแบบค่อนข้างแบบพูดแล้วเหมือนขายของค่อนข้างกลมกล่อมกูเลือกมาม่าโอเคไข่เค็มนัวเพราะมันนัวมันนัวเค็มมันก็รู้สึกว่าแบบช่วงชีวิตตอนเนี้ยสนุกนะเว้ยเหมือนแบบกูอยากออกไปเจอเพื่อนกูอยากออกไปฟังเพลงกูอยากออกไปแบบดื่มหรืออะไรเงี้ยกูก็ไปเหมือนเฮฮาได้แล้วในขณะเดียวกันกูก็บาลานซ์การทำงานกูได้กูเลยรู้สึกว่าแบบกูกำลังแบบรักตัวเองในแบบที่มันกลมๆดีอ่ะไม่ได้แบบอะไรแหลมไปแต่พูดแล้วมันต้องมานิดนึงคุณจะได้รับรู้ความกลมกล่อมดิฉันขอเบอร์ของดิฉันได้ไหมของแกอะไรฉันเลือกต้มยำกุ้งมาซะหน่อยได้ค่ะว่ารสชาติมันกลมกล่อมเหมือนชีวิตของเธอช่วงนี้หรือเปล่าเคยกินหรือยังรสเนี้ยกินแล้วสิฉันชอบค่ะฉันชอบมากแล้วปกติเนี่ยคุณจริงจังเลยนะคุณกินเลยคุณจะกินมาม่าในช่วงเวลาไหนมาจริงๆหลังคอนเสิร์ตกินบ่อยสุดเว้ยบางวันนะเสียงไม่มาสดน้ำมาม่าเหมือนแบบมันเปิดคอเลยมันโล่งมันแบบมันแซ่บอะมันเปิดคอแล้วเฮ้ยมึงเทคนิคนะไอ้ดีมเอาไปใช้ไอ้ดีมพอแล้วกันเพราะไอ้ดีมชอบเสียงแหบแล้วแต่ว่าเชื่อว่าศิลปินทุกคนอะกินบ่อยสุดอะคือหลังคอนเสิร์ตแล้วก็เหมือนแบบฟิลหิวอะไม่รู้กินอะไรก็คือแบบวิ่งเข้าร้านสะดวกซื้อกินมาม่าอะไรเงี้ยตอนนั่งรถตู้กับกรุงเทพใดๆอะไรเงี้ยก็คือจะมีตลอดเดี๋ยวจะให้คุณอิงนะคะโซยมาม่าไข่เค็มไปอีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่เมนคอร์สเจอกันเมนคอร์สค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สต่อไปค่ะคุณอิงเป็นเมนคอร์สเมนูที่เลือกคือแกงส้มผักรวมทำไมถึงเลือกเมนูนี้เป็นสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตแล้วทำไมเป็นเมนูนี้จ
จริงๆอ่ะเป็นเมนูที่ครอบครัวชอบกินมาก เพราะว่าคุณย่าชอบทำย่าทำอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบอาทิตย์ละครั้งเลยอ่ะเหมือนจะต้องได้กินแกงส้มแล้วก็เขาจะแบบถ่ายทอดสูตรเนี้ยให้กับพี่แม่บ้านที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือแกงส้มผักรวมกุ้งก็ยังกินอยู่บ้างก็เพราะว่าพี่เลี้ยงทำก็หลังๆก็ไม่ค่อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็รู้สึกแบบกินทีไรหรือเห็นทีไรก็จะนึกถึงเพราะว่าแบบเราโตมากับอาหารอันนี้จริงๆอ่ะเพราะย่าเราชอบทำอะไรเงี้ยถ้าวันนี้ทำแบบเขาจะอยากให้ทุกคนกินอะไรแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบอาหารของความทรงจำก็คิดว่าถ้าสมมติว่าแบบวันนี้เกิดเป็นวันสุดท้ายหรือแบบวันสุดท้ายอยากกินอะไรอ่ะอาหารอันเนี้ยน่าจะแบบเรียกความทรงจำหรือแบบทำให้เราอบอุ่นที่สุดได้อะไรเงี้ยแสดงว่ามึงสนิทกับคุณย่ามากมากเลี้ยงมาเป็นหลานคนแรกไงเหมือนเขาจะรู้จักเราทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นอนกับย่าด้วยจนแบบเป็นสาวอะตอนคุณย่าจากไปเป็นแบบเป็นเหตุการณ์ที่มึงรู้สึกว่าน่าจะเข้าใกล้เรื่องความเป็นความตายมากที่สุดในชีวิตเลยปะแต่จริงๆก่อนคุณย่ามีคุณปู่ที่เสียก่อนแต่ว่าไม่ได้สนิทกับคุณปู่ขนาดนั้นวันที่คุณปู่เสียกูก็เป็นศิลปินแล้วนะแล้วก็จำได้ว่าตอนเช้าอ่ะน้องชายมาเคาะแล้วก็บอกว่าแบบปู่ไม่หายใจแล้วตอนนั้นอ่ะช็อกมากเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบนี่คืออะไรเพราะไม่เคยเจอใช่ปะแต่สิ่งที่มันบีบหัวใจกูมากอ่ะคือตอนนั้นอ่ะ11 โมงอ่ะรถตู้จะมารับกูไปร้องเพลงอีกทีแต่ว่ากูอ่ะแคนเซิลงานไม่ทันเหมือนแบบแคนไม่ได้อ่ะพ่อจับมือกูแล้วบอกว่าแบบไปร้องเพลงเหอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนดูอ่ะเขาแบบไม่ได้แบบมีหน้าที่ต้องมารับความเศร้าเราเว้ยไปร้องเพลงเหอะเดี๋ยวแบบตรงเนี้ยพ่อจัดการเองแต่ว่าในใจตอนนั้นอ่ะกูไม่อยากแบบหาครอบครัวหรอกปะเหมือนแบบกูกำลังเจอเรื่องที่แบบเศร้ามากในชีวิตครั้งแรกเว้ยแต่ว่ากูแม่งแบบต้องเดินทางไปร้องเพลงอ่ะมันเป็นแบบจุดที่ทำให้กูแบบเริ่มไม่เข้าใจสิ่งตัวเองทำด้วยนะตอนนั้นอ่ะเหมือนแบบเพราะว่ากูเศร้าแต่กูต้องไปยิ้มอะไรแบบเนี้ยพอแบบย้อนมองกลับไปอ่ะโหแบบโหดร้ายเหมือนกันกับตัวเองแต่ของคุณย่าก็คล้ายๆกันคุณย่าเนี่ยมาป่วยช่วงโควิดคุณย่าเป็นมะเร็งปอดแล้วก็เจาะคออยู่บ้านอะไรเงี้ยใส่เครื่องช่วยหายใจคือตอนแรกก็รู้สึกว่ามันพอมีหวังเรื่อยๆแหละแต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเข้าถึงการรักษายากมากเว้ยเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลอะเขาอยู่นานมากเขาเจาะปอดเจาะอะไรอีกอะไรเงี้ยอยู่ประมาณแบบ2 อาทิตย์พอเขากลับมาคือเขาก็แบบเหมือนเขาทอดใจไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกูแบบกูเป็นหลานรักใช่ป่ะแต่กูพยายามบิวเว้ยร้องเพลงให้ฟังไหมอะไรเงี้ยให้ฟังไหมอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเหมือนเขาแบบปงแล้วอะอีกวันนึงอะตื่นเช้ามาก็เป็นคล้ายๆปู่เลยที่แบบอยู่ๆก็หายใจแบบไม่ค่อยต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนทุกคนในบ้านอะก็ตัดสินใจว่าย่าเขาแบบไม่ได้อยากสู้แล้วคือเขาก็บอกแล้วว่าแบบเขาไม่ถ้าจะเอาเขาไปอีกอะโรงพยาบาลอีกเขาไม่ไปแล้วพอเขาคงไม่ไหวแล้วอะทุกคนก็แบบนั่งสวดมนต์ล้อมเตียงย่ากันเลยถ้าย่าจะไปก็แบบให้ไปแบบพวกเราอยู่ด้วยกันอะก็จนแบบผ่านมาแบบน่าจะเกือบวันอะย่าก็ไปย่าอยู่ถึงวันเกิดพ่อเว้ยเป๊ะเลยวันที่27 สิงหาเหมือนเขาตั้งใจอยู่ให้ถึงเหมือนที่อยู่แฮปปี้เบิร์ธเดย์อะกูอยากรู้ว่าแบบว่ากินยังไงอะมึงกินก่อนแต่แกงส้มย่ากูจะได้ร้องไห้ด้วยกินด้วยร้องไห้ไปด้วยมีกุ้งไหมแดกแกงส้มเขาน้ำตาไปอีกไม่เหมือนแต่ว่าได้อร่อยอยู่อิงการที่แบบมึงผ่านการสูญเสียมามันทำให้แบบมึงมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับการตายวะหรือแบบคนเราวันนึงมันก็ต้องไปอ่ะมันทำให้มึงแบบกลัวมากขึ้นหรือกลัวน้อยลงหรือเข้าใจมันมากขึ้นอะไรยังไงบ้างมั้ยกูยังกลัวความตายนะกลัวมึงตายหรือมึงกลัวคนกูกลัวทุกคนตายกูกลัวแบบพ่อแม่ตายกูกลัวแบบคนที่กูรักตายกูกลัวตัวเองตายแบบมันเสียดายอ่ะคือแบบไม่อยากให้แบบใครจากไปก่อนเราหรือแบบเราจากไปอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเพราะว่ามันยังทำใจยังมีจุดที่ทำใจไม่ได้จริงๆว่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนึงก็มันเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็คงต้องเป็นเรื่องของวันนั้นเป็นวันนั้นไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามแบบทุกวันนี้กูแบบพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดเลยเว้ยความตายมันสอนกูมากกว่าว่าแบบ
ในวันที่เขายังอยู่อะเราทำกับเขายังไงเว้ยถ้าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายจริงๆมีอะไรที่แบบไอ้เชี่ยยังไม่ได้ทำเลยหรือว่าจะทำให้มึงรู้สึกเสียดายที่ยังไม่ได้ทำกูอยากมีลูกให้แม่กูอุ้มอ่ะ กูอยากมีลูกให้แม่กูกับพ่อกูอุ้มอ่ะอาจจะเป็นแบบดูเป็นเป้าหมายแบบผู้หญิงเนาะมันน่าจะเป็นภาพที่สมบูรณ์ดีอ่ะกูรู้สึกว่าแบบพ่อแม่กูเขาน่าจะมีความสุขอ่ะถ้าเกิดเขาได้แบบได้กอดหลานอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้ามีไม่ได้ก็ฝากน้องสาวด้วยละกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบเสียใจที่ทำไปในชีวิตนี้ป่าวะกูว่ากูไม่มีรู้สึกไม่มีค่ะกูเป็นคนหนึ่งที่เวลาจะทำอะไรอ่ะกูนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเป็นอย่างแรกเลยเว้ยกูเหมือนเกรงใจเขาอยู่ตลอดในใจอ่ะสมมติว่ามึงดีไซน์ได้ว่ามึงจะตายตอนประมาณนี้อายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเป็นยังไงอยากอยู่ให้ได้อายุยืนที่สุดละกันอย่างแรกแต่ว่าอายุยืนที่สุดในที่เนี้ยก็อยากมีคนที่เรารักอยู่แบบใกล้ๆอ่ะอยากได้ยินเสียงเขาหรือแบบอยากได้แบบสัมผัสเขาแบบในวันที่เรากำลังจะแบบไปอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าณวันนั้นน่ะจะเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้ามีคนที่เรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงแล้วเราอุ่นใจหรือแบบอยู่ด้วยแล้วแบบอุ่นใจแล้วเขาแบบอยู่กับเราในวันที่เรากำลังจะไปก็น่าจะดีน่าจะดีที่สุดมึงว่ามึงมีอะไรติดค้างกับใครที่ยังไม่ได้บอกเขาหรือแบบไม่เคยพูดเลยแล้วอยากจะพูดไหมก็มีนะพูดได้เปล่าวะอย่างแรกเลยที่ไม่พูดอ่ะไม่ใช่เพราะว่าแบบไม่ให้เกียรติหรืออะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราแบบมีพาร์ทที่เราเป็นแบบคนเบื้องหน้ากับพาร์ทที่เป็นชีวิตปกติอะไรเงี้ยวันหนึ่งถ้าแบบมันถึงเวลาที่จะต้องให้เขาออกมายืนข้างหน้ามันก็โอเคอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งมันจะแบบเป็นไปหรืออะไรเงี้ยก็พร้อมพูดแต่แค่ตอนนี้ไม่เคยบอกใครเลยอะเอ็นดูโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินอาหารมื้อสุดท้ายกันได้ค่ะลองเปิดก่อนลองเปิดแล้วไงอ่ะให้มองตัวเองเหรอเคยคิดเรื่องความตายไหมไม่ถึงว่ารู้สึกว่าจินตนาการว่าถ้าเราแบบไม่อยู่แล้วมันจะเป็นรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยจริงๆกูเคยแบบเข้าห้องผ่าตัดด้วยตอนกูแบบ25กูผ่าเนื้องอกในมดลูกอ่ะวันที่กำลังเข็นกูเข้าห้องผ่าตัดอ่ะเป็นวันเดียวเลยที่กูรู้สึกว่าแบบกูกำลังจะแบบไปเจออะไรหรือเปล่าหรือนึกออกปะกูจะได้ตื่นมาไหมเขาจะมาแต่จริงมันแค่ผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกแต่ว่าในความรู้สึกกูมันแบบความรู้สึกที่ไม่รู้อ่ะก็คือกลัวไหมกลัวสมมุติว่าวันสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเนี่ยกับแบบหน้าที่การงานกับชีวิตทุกอย่างกูว่ากูอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วอ่ะทุกอย่างอ่ะณวินาทีนั้นณแบบโมเมนต์นั้นเราทำได้ดีที่สุดแบบที่เราทำได้แล้วอ่ะกูย้อนมองในสิ่งที่กูทำมาทั้งหมดเนี่ยกูรู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องง่ายเว้ยเราทำได้เราผ่านมันมาได้ไม่ได้รู้สึกเสียใจทีหลังแล้วก็ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จในใจตัวเองอ่ะแล้วมีอะไรที่มึงอยากทำอีกไหมพอมันมาอยู่ในจุดที่เราเป็นศิลปินแล้วแบบอยู่มา9 ปีอย่างเงี้ยเราแฮปปี้เวลาเราแบบมีคนมาถามเราแล้วเราอยากแบบเราอยากช่วยเขาอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราทำมันปกติได้แหละแต่บางคนเขามาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้อะไรกลับไปอนาคตอาจจะได้ไปเป็นแบบทำเกี่ยวกับการทำศิลปินหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบฟีลโค้ชอย่างเงี้ยหรอคือกูรู้สึกว่ากูแบบมีจิตในการแบบหวังดีต่อคนอื่นอ่ะเลยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ถ้าเอาตัวเองไปวางอ่ะน่าจะแฮปปี้ซีรีส์ล่าสุดที่เล่นมันเป็นดราม่าที่มันอยู่ในองค์ประกอบที่มันล้ำดำยุคอะอยู่ในยุคอนาคตอะไรแบบนี้มึงเล่นกับใครบ้างเรื่องนี้เล่นกับพี่บอยปกรณ์แล้วก็พี่ปอยติชดามันจะมี4 ตอนแต่ละตอนจบในตัวของตัวเองก็คือตอนของกูจะชื่อว่านิราศแกะดำค่ะก็เล่นกับพี่บอยพี่ปอยแล้วก็วีก็จะเป็นเรื่องเทคโนโยนีอันนั้นเขาจะเป็นชื่อล้ำจริงด้วยฟิลแซบๆของเขาไปเด็กหญิงปลาหมึกก็จะเป็นแบบเด็กน้อย2 คนที่ก็จะแบบอยู่ในยุคอนาคตเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอยู่ในสังคมคลองเตยอันสุดท้ายจะเป็นศาสดาต้าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบบศาสนา
ก็จะเป็นพี่เลแมคโดนัลเล่น แล้วเธอรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแบบน่าดูยังไง ที่ตัดสินใจรับเลยอะเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบท้าทายการตั้งคำถามในหัวมากเลยเว้ยทุกคนมีภาพอนาคตในหัวของตัวเองอะว่ามันจะเป็นยังไงถูกปะแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันตั้งคำถามกับตัวเราหลาย ๆ เรื่องเว้ยมันไม่ได้แบบมานั่งถามเราตรงๆหรอกแต่ว่าพอเราดูเสร็จอะเราจะนั่งคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยแล้วเป็นเราจะทำไง อย่างตอนที่มึงเล่นนะสมมติว่ามึงตายไปแล้วอะแล้วก็มีโอกาสที่จะโคลนนิ่งกลับมามึงจะทำปะ ไม่อยากอะเราทำในทุกๆวันมันดีที่สุดแล้วอะแล้วก็ถ้ากลับมาเราเกิดคนที่กูรักตายกูต้องไปโคลนเขากลับมา ให้เขาอยู่กับกูอีก แล้วมันก็จะแบบไม่จบ ไม่สิ้น เรารักเขาเกินกว่าที่จะให้เขาเจ็บปวดอีกครั้งอะอันนี้เข้ามาไหร่นะอนาคต 4 ธันวา 4 ธันวาคมนี้นะคะทุกคน Netflix ค่ะ Netflix แต่ยังไม่จบเท่านั้นคุณอิง จ้ะ เดี๋ยวเราจะให้มีเซสชั่นต่อไป มีจดหมายฉบับหนึ่งจะให้คุณเขียนทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ หรือมึงจะเขียนถึงใครก็ได้ ได้สิโอ้ เทคไทม์ได้ ยากเลย เขียนถึงใครบ้าง คนแรกเขียนถึงตัวเอง ขอให้เพลงที่ทำไว้อะยังมีคนกดเข้าไปฟัง ฟังแล้วขอให้เขามีเรื่องดีๆในวันนั้น แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ร้องเพลงสดๆให้ทุกคนได้ฟังแล้ว ก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนไปหาคลิปดูได้เลย ตั้งใจร้องไว้แล้วทุกงานเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบตั้งใจใช้ชีวิตนะแบบเก่งมากแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แบบเลี้ยงลูกมาอย่างดี รู้สึกว่าแบบโชคดีที่สุดในโลกเลยที่แบบได้แบบเกิดมาแล้วเจอกับครอบครัวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพแบบถ้าเกิดว่าได้เจอกันก็วันหนึ่งค่อยเจอกันใหม่แล้วก็ฝากพี่กิ๊กกับน้องๆดูแลพ่อแม่ด้วยเงินอิงอะใช้ได้ให้หมดเลยนะใช้เงินอิงให้ได้หมดเลยไม่โกรธแต่ว่าขอบคุณแฟนคลับแฟนๆอะไรเงี้ยขอบคุณที่เข้ามาแบบฟังเพลงอิงแล้วก็ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนนึงมีความสุขมากๆที่แบบได้ทำตัวเองในสิ่งที่เรารักแล้วก็แบบมีคนแบบเห็นอะไรเงี้ยแบบดีใจที่ได้เจอค่ะอันสุดท้ายเขียนว่าเดี๋ยวเจอปู่กับย่าแล้วจะแบบทักทายให้จบ น่ารักมาก อันนี้คือมึงเขียนทิ้งไว้ใช่ปะแต่ว่ามีคน แรงมากจริงวะเนี่ย โอ๊ย ถ้าพรุ่งนี้อิงไม่อยู่แล้ว อยากจะบอกอะไรอิง ไม่รู้ดูเหมือนว่ามึงน่าจะอยู่หลังจากกูแต่ถึงว่ากูตายก่อนแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่รู้จะบอกอะไร บอกอะไรวะ ใช้ชีวิตมาได้ดีแล้วค่ะ คุณได้ฝากตำนานไว้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองไทยในฐานะ เจ้าหญิงแห่งวงการเพลงป๊อป ตอนนั้นมึงอาจจะเป็นราชินีแห่งวงการเพลงป๊อปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าวันหนึ่งเคยมีผู้หญิงที่ชื่ออิงค์ วรันธรอยู่ในวงการบันเทิงและ วงการเพลงไทย ขอบคุณที่ชาตินี้ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ได้รู้จักกันถึงแม้ว่านิสัยเราจะเป็นนิสัยคนละขั้วตรงข้ามด่ากันชิบหายไว้ป่วงทุกครั้งที่เจอกันแต่ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเสมอมา เราคงไม่ได้เจอกันอีก เพราะว่ามึงน่าจะอยู่บนสวรรค์คุณน่าจะอยู่ในนรกชาติมันแยกใช่แล้วต่อให้กูตายหลังกูก็ไม่เจอมึงอยู่ดี เพราะฉะนั้นลากันตรงนี้บ๊ายบาย
นี่แหละค่ะ ข้อความจากคุณเฟย เออ เป็นไงบ้างวันนี้ รู้สึกได้เข้าใกล้อ่ะ เหมือนแบบเมื่อกี้แบบตอนเขียนแล้วคือแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดกระจายขึ้นมาจริงๆทำไงวะอีข้อความนี้แม่งต้องกลายเป็นข้อความที่แบบ ทุกคนมาอ่านแน่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามึงน่ารักมาก แล้วก็เลยชื่นชมในผลงานของมึงทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวันนี้มากๆคุณอิง ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณอิงมาก จบแล้วเหรอ เธอสามารถฝากผลงานอื่นได้ นอกจาก ฝากซีรีส์เรื่องอนาคตแล้วกันค่ะ เป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าดีใจอะที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูอะทุกคนจะรู้ว่าคนไทยอะทำซีรีส์ที่แบบอลังการได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ยเป็นซีรีส์ที่ทำให้หลาย ๆ คนได้เปิดมุมมองตัวเอง แล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าภูมิใจสำหรับซีรีส์ไทยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูค่ะ คือมันมีทุกๆตอนอีกว่าแบบสักตอนหนึ่งอะมันต้องถูกจริตเรามีต้อง4 ตอนนะคะมี4 ตอนอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเป็นช่วงปลายปีที่ทุกคนน่าจะเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแหละก็ลองแบบมูฟี่ไนท์ไหมอะไรเงี้ย โอเคได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ อนาคต Netflix มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะคุณอิงอยากฝากอะไรอีกไหม มีเพลงจริงๆปีหน้ามีปล่อยเพลงตอนต้นปีแล้วก็ปีหน้าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กลางปี10 ปีอิงค์วรันธร ปีหน้าอยากเจอคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยอยากเห็นอยากมีภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็ฝากคุณอิงด้วยนะคะ ฝากติดตามทุกอย่างของคุณอิงค่ะ ขอบคุณมากเองขอบคุณมากเลย ฝากลาซัพเพอร์ด้วยนะคะทุกคนอยากให้ใครมาสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย ใครจะมาเตรียมใจนะคะ เตรียมใจด้วยค่ะอิง